วัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าถึงมิกเซอร์ในระบบเสียงที่ผมใช้กันนะครับว่าตอนนี้ใช้แบบไหนรุ่นไหนอยู่นะครับก็พูดถึงมิกเซอร์เนี่ยจริงๆก็มีความสำคัญในระบบเสียงของเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์แรกสุดเลยที่สามารถที่จะรับอินพุตเข้ามานะครับแล้วประมวลผลด้านในแล้วก็ถึงจะปล่อยสัญญาณอินพุตตัวเนี้ยเข้าไปในระบบเสียงของเรานะครับสมมุติว่าถ้ามีมิกเซอร์ที่ดีมีคุณภาพดีหน่อยเงี้ยนะครับการประมวลผลการให้เสียงออกมามันก็อาจจะดีตามไปด้วยนะครับแบบเนี้ยจากที่เล่นมาหลายๆปีนะครับอาจจะไม่ได้เป็นมิกเซอร์ขนาดใหญ่แบบบอร์ดที่ใช้แบบแสดงสดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็พอเคยผ่านมาบ้างทั้งอนาล็อกทั้งดิจิตอลนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนสมัยก่อนแรกเลยนี่ตอนที่เล่นตอนแรกนี้ก็จะเล่นเป็นมิกเซอร์อนาล็อกนะครับอนาล็อกน่าจะของ NPE นะครับตอนแรกตัวแรกสุดเลยที่เคยเล่นนะครับตอนนั้นก็มีประมาณสัก12ช่องนะครับเท่าที่ผมจำได้เนาะพอเล่นตอนชุดนั้นมาพอเราเปลี่ยนชุดมาอีกชุดหนึ่งก็กลับมาเป็นดิจิตอลบ้างนะครับก็คือลองเปลี่ยนดิจิตอลบ้างประมาณสัก 7-8 ปีเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับเป็นชุดที่2ชุดเครื่องเล่นชุดที่2ที่ผมเคยเล่นนะครับชุดที่2นี่ก็ลองใช้เป็นดิจิตอลบ้างตอนนั้นรู้สึกจะเป็น Behringer XR นะครับตอนนั้น XR กำลังเข้ามาใหม่เลยในประเทศไทยเนี่ยแล้วผมก็เลยสนใจหาข้อมูลสนใจก็เลยไปซื้อ XR มาลองใช้ดูนะครับก็ใช้อยู่หลายปีนะครับก็ XR ก็ถือว่าดีนะครับด้านคุณภาพเสียงด้านการใช้งานแบบเนี้ยดิจิตอลนะมันดีอย่างหนึ่งคือมันสะดวกนะครับสะดวกกว่าอนาล็อกเยอะเลยแต่อนาล็อกบางคนอาจจะว่ามันหนามันเสียงดีมันอะไรมันก็จริงนะครับแต่อุปกรณ์บางอย่างที่มันพ่วงหลังจากนั้นเนี่ยพวก EQ พวกทุกอย่างเนี่ยคือเราอาจจะต้องซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นดิจิตอลเนี่ยคือมันจบแพ็คอยู่ในตัวเลยนะครับอย่าง XR สมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นผมเล่นในตัว XR18 นะครับตัว XR18 เนี่ยเขาก็จะมี Audio Interface ด้วยในตัวก็คือสามารถที่จะแบ็กอัพไฟล์จากคอมพิวเตอร์เนี่ยมีกี่ลายแบบจะเล่นเป็นมัลติแท็กนะครับก็สามารถแบ็กอัพผ่านสาย USB แล้วก็เข้าไปที่ตัวเครื่องได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวซาวด์การ์ดอยู่นะครับสำหรับแบ่งเสียงให้เราเป็นลายต่อลายลายต่อลายอย่างเงี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างดีสะดวกดีนะครับแล้วแหลกเอฟเฟกต์ก็เยอะด้วยนะแต่ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็กลับมาเล่นอนาล็อกอีกนะครับตอนที่เอาปล่อย XR ไปแล้วก็กลับมาเล่นอนาล็อกอีกตอนนั้นรู้สึกจะไปใช้ของ RCF นะครับแต่มิกเซอร์ยังอยู่เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับนี่นะครับเพื่อนๆตัวมิกเซอร์ก่อนที่ผมจะเล่นปัจจุบันคือเป็นตัวนี้นะครับตัว RCF 12 XR นะครับตัวนี้ก็มันเป็นมิกเซอร์ของอิตาลีนะครับตัวเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งคือตอนนั้นเคยไปฟังมาทีหนึ่งคือตัวเนี้ยให้เสียงที่หนามากนะครับแปลว่าหนาแล้วชัดด้วยสไตล์คนที่ชอบหนาๆนี่ RCF นี่ตอบโจทย์เลยนะครับคือใช้ไมค์เสียงไมค์ก็ดีเกณฑ์ก็ดีนะครับแต่ตัวนี้ก็เล่นได้พักหนึ่งเหมือนกันนะครับก็หลายปีอยู่ประมาณ 2-3 ปีนะครับแต่ตอนนี้ว่าจะขายยังเสียดายอยู่นะแต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับมีราคาพิเศษนะครับตัวนี้เพราะว่าผมเก็บไว้อย่างดีเลยเพราะว่าชุดสุดท้ายนี่คือที่ใช้มิกตัวใหม่นี้ยังไม่ได้ปล่อยตัวเก่านี้ออกไปนะครับเพราะว่ายังเสียดายอยู่ก็ยังคิดถึงอยู่เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว12ช่องนะครับนี่ตัว RCF 12 ช่องก็จะมี DSP ในตัวนะครับตัวนี้มีประมาณ16เอฟเฟกต์นะครับเนี่ยตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก5กิโลเนาะนี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอวางก่อนนะครับสาเหตุที่กลับมาใช้ดิจิตอลใหม่นะครับเนี่ยตอนที่เอาตัว RCF มาก็ถือว่าดีแล้วนะเสียงแต่ทำไมถึงกลับมาเปลี่ยนเป็นมิกเซอร์ตัวปัจจุบันที่กลับมาเป็นดิจิตอลอีกก็คือว่าเหมือนกับว่าผมติดเป็นดิจิตอลไปแล้วนะครับก็คือติดฟังก์ชันติดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอยากจะปรับในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยตัวอนาล็อกมันก็ปรับไม่ได้นะครับแบบว่าอยากจะใช้เมาส์เลื่อนบ้างอยากจะแบบอยู่ไกลๆแล้วคอนโทรลได้เลยอะไรอย่างเงี้ยทำไปทำมาพอเวลาใช้อนาล็อกไปแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาใช้ดิจิตอลอีกเหมือนเดิมนะครับมันเป็นซะอย่างนั้นนะครับแต่อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามิกดิจิตอลตัวปัจจุบันที่ผมใช้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรตัวไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับมิกตัวปัจจุบันที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Allen & Heath นะครับตัว Allen & Heath รุ่น CQ18T นะครับคือตัวเนี้ยที่ทำไมผมถึงเลือกตัวนี้นะครับจริงๆผมมีความชอบในแบรนด์ Allen & Heath อยู่แล้วนะครับ
เพราะปกติเคยไปฟังพวก D-Lite พวก SQ QU อะไรพวกเนี้ยนะครับผมว่าผมชอบเสียงของ Allen and Heath นะครับโดยส่วนตัวก็เลยเลือกแบรนด์นี้มานะครับตอนแรกก็อยากจะได้พวก SQ พวก QU อะไรพวกนี้แต่ราคามันก็สูงนะครับมันก็เลยยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่พอเวลามีตัว CQ มาเนี่ย CQ เพิ่งมาประมาณปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วที่เพิ่งเข้าประเทศไทยผมก็ลองศึกษาดูสเปคดูหลายๆอย่างประกอบกันดูราคาด้วยอะไรด้วยรู้สึกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์นะครับก็เลยจัดการสอยมานะครับก็ตอนนั้นที่ไปจองของผมจอง3 เดือนเลยนะครับกว่าจะได้เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่เข้าไทยเนาะตอนที่มันมีเปิดตัวในไทยก็จริงแต่ว่ามันของกว่าจะเข้ามาประมาณเดือนกุมภานะครับผมจองไว้ประมาณตอนธันวาได้ของประมาณกุมภาตอนนั้นจำได้เลยต้องจองล่วงหน้านะครับเรื่องคุณภาพนี่มันหายห่วงอยู่แล้วเนาะAllen and Heathเรื่องเสียงนี้ก็หายห่วงอยู่แล้วเพราะว่าได้ตัวจริงมาก็คือลองเอามาฟังแล้วก็เสียงเขาใช้ได้เลยแหละกลับจากอนาล็อกก็มาเป็นดิจิตอลอีกนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวไปดูสเปคคร่าวๆของตัว CQ กันนะครับเดี๋ยวดู Data Sheet คร่าวๆกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆของมิกเซอร์ตัว CQ 18T นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตัวหน้าตาของตัว CQ ก็จะประมาณนี้นะครับตามสเปคเขาก็จะประมาณนี้นะครับก็คือช่องเสียบก็จะมีช่องที่เป็นตัวเสียบนี้ทั้งหมด16ช่องนะครับที่เป็นเสียบใหม่แล้วก็จะมีสเตอริโออยู่2ช่องนะครับเอาก็จะมีอยู่ทั้งหมด6นะครับเมนก็จะเป็น LR มีอยู่คู่นึงนะครับตัวนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสียบ USB เสียบสาย LAN เสียบ SD card นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสาของ Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็จะมีหนอบอยู่ทั้งหมดอยู่4ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มคอนโทรลนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูฟิวเจอร์หลักๆของเขากันนะครับตัวนี้ก็ตัว CQ ก็จะเป็นมิกเซอร์18ช่องนะครับก็จะมี16โมโนนะครับตัวที่เป็นเสียบไมโครโฟนได้เนาะแล้วก็เป็นเสียบสเตอร์ได้ทั้งหมดอยู่1คู่นะครับสเตอริโอเมนเอาต์พุตนะครับแล้วก็มีออก6ออกนะครับตัวซ็อกเก็ตนี่จะเป็นคอมโบแจ็คอยู่ทั้งหมดอยู่8ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นแจ็คธรรมดา8ตัวนะครับตัวนี้เอาต์พุต processing ก็อยู่ที่ 96K นะครับตัวเนี้ยมันจะได้เปรียบตัวอื่นคือความละเอียดของ processing เนี่ยตัวนี้ 96K เลยนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นความละเอียดสูงอยู่นะครับ lag effect นะครับตัวนี้เป็น lag effect ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4 engine นะครับจะมีอยู่4 lag นะครับทั้งหมดเนาะแล้วก็จะเป็น built-in Wi-Fi ในตัวนะครับจะมีเสียบสาย LAN ได้เป็นพอร์ต RJ45 นะครับเป็น USB Type A นะครับที่เป็น audio interface ได้นะครับทั้ง record ทั้ง playback and data นะครับเนี่ยสเปคก็จะประมาณนี้ตัว Multi-Tag นี่สามารถ Playback ได้ที่24x22เลยนะครับตัวหน้าจอนี่ขนาด7นิ้วนะครับตัวจะเป็นทัชสกรีน Full Touch Screen เลยนะตัวมิวกรุ๊ปนี่ก็จะมี4มิวนะครับ4 DCA นะครับไฟเลี้ยงนี่จะเป็น12โวลต์นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น12โวลต์นะจะมีอะแดปเตอร์แยกมานะครับก็คือเขาไม่ได้ใช้220เสียบตรงเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นคอนโทรลผ่านแอปผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะผ่านตัวคอมได้นะครับเนี่ยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขนาดนะครับขนาดตัวเครื่องนะแต่ตัวเครื่องไม่ใหญ่นะครับข้อนึงผมเลือกตัว CQ นี้ก็คือขนาดของตัวเครื่องนะครับคือผมอยากได้มิกเซอร์ขนาดตัวเครื่องเล็กๆนะครับแล้วก็อยากได้สัก18ช่อง20ช่องอะไรอย่างเงี้ยพอดีตัวนี้ออกมาคือตอบโจทย์เลยนะครับเพราะว่าอยากจะแบบว่าที่มีหน้าจอด้วยอย่างเงี้ยตัว XR มันก็ไม่มีหน้าจอนะครับพอเราจะใช้ตัวมันเพียวๆสำหรับคอนโทรลเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับมันก็อาจจะยุ่งยากหน่อยอาจจะต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงตลอดอย่างเงี้ยแต่พอเรามาเป็นตัวเนี้ยคือเราสามารถทำงานได้เลยครับก็คือหน้าเครื่องสามารถปรับเสียงได้เลยไม่ต้องผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เงี้ยหรือว่าอยากจะผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้เงี้ยนะครับอันนี้คืออีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เลือกนะครับเนี่ยขนาดตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่นะครับเนี่ยความสูงความหนาก็แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคสเปคกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Input ของ XLR นี่จะเป็นบาลานซ์ทั้งหมดนะครับเป็น Combo Jack นี่ Full Balance เลยนะครับจะมี Phantom คือบวก48โวลต์นะครับ Input Sense นี่คือตัวเกณฑ์นี่จะลบ60ถึง0 dB นะครับตัว Input Combo Jack นี่จะเป็นตัวนี้ช่องที่เป็น Combo Jack เนี่ยอันนี้เขาจะฟิกไว้นะครับ
เป็นแบบฟิกนะครับฟิกแพดก็คือ-20ตัว maximum level นี่จะเป็นบวก17ถึงบวก30นะครับบวก17จะเป็น XLR นะครับบวก30นี่จะเป็น TRS input impedance นี่ก็ 1.5K นะครับ XLR 10K ที่ TRS นะครับก็จะประมาณนี้ output นี่มาดู output กันบ้างนะครับ output นี่ก็สำคัญเนาะOutput นี่จะเป็นบาลานซ์นะครับบาลานซ์ทั้งหมดเนี่ยตัว XLR เนี่ยบาลานซ์แล้วก็ TRS นี่ที่เป็นออกนี่ก็เป็นบาลานซ์เหมือนกันนะครับ Output Impedance 75 โอห์มนะครับตัว Normal Nominal Output นี่บวก4 dBu นะครับคือ Output ฝั่งที่เป็นเมนเนี่ยเป็นบวก4 dBu นะครับ0 dBu meter เท่ากับบวก4 dBu นะครับ Maximum Level นี่บวก22นะครับอันนี้คือความแรงก็ใช้ได้อยู่นะครับแรงอยู่เนาะตัว System นี่ก็ Dynamic Range ของตัวเครื่องนี่110 dB นะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ Handroom บวก18นะครับหลักๆ dBFS นะครับ dBFS Alignment ตัวนี้บวก18นะครับบวก18 dBu เท่ากับ0 dBFS นะครับตัวoutput ของตัวเครื่องนะครับ sampling rate อยู่ที่ 96K นะครับ latency ตัวนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ 0.7 มิลลิเซกเนาะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยตัว power ไฟเลี้ยงเขาก็บอกอยู่นะครับเป็น12โวลต์5แอมป์นะครับตัวอะแดปเตอร์ก็ประมาณสัก35วัตต์นะครับตัว record ออกมานี่จะเป็น48/96K นะครับ24 บิตจะเป็นไฟล์เวฟออกมาเลยที่ format ไฟล์เวฟออกมาเลยตัว playback นี่ก็เหมือนกัน playback นี่ก็ได้ทั้ง44 48แล้วก็96เลยนะครับ16/24 บิตนะโมโนสเตอร์เป็นไฟล์เวฟได้เหมือนกันตัวเครื่องเนี่ยเราเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบเนี่ยที่เป็นไฟล์เวฟอย่างเงี้ยสามารถเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านอะไรเลยตัวเครื่องเล่นได้เลยนะครับตัวนี้ก็สะดวกหน่อยใส่ SD card ได้นะครับ SD card นี่ก็ได้ถึง32 จิกนะครับตัว Wi-Fi นี่ก็มีมาตรฐานนะครับ Wi-Fi ปกติตัวนี้จะมีบลูทูธด้วยนะครับมีบลูทูธเพิ่มขึ้นมาจะเป็น 4.1 นะครับ High Quality Studio Playback นะครับตัวนี้จะเป็นบลูทูธที่คุณภาพสูงหน่อยนะครับก็มีคอมเพรสเซอร์มี PEQ มีเกจมีอะไรมีครบเท่าที่ Mic Digital จะมีนะครับตัวนี้จะมีครบหมดเลยเนาะเอฟเฟกต์ก็มีตัวนี้จะเป็นลายไดอะแกรมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเมื่อกี้เราดูตัว Manual Data Sheet คร่าวๆไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวโปรแกรมสักนิดหนึ่งนะครับว่าโปรแกรมคอนโทรลนี้มันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานคร่าวๆยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าตาโปรแกรมคร่าวๆของเขานะครับก็ตัวนี้ก็จะมีเขียนว่า CQ Mixpad นะครับประมาณนี้ตัวนี้ก็ถ้าเกิดสมมติเรามี device หลายๆตัวมันก็จะขึ้นเรียงตรงนี้นะครับเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ก็ 1.2.1 เนาะอันนี้จะเป็นล่าสุดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากด connect ไปตัวเครื่องก็จะเข้าแล้วนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับตัวมิกเซอร์ไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของตัวเครื่องนะครับข้างบนก็จะมีแท็บให้เลือกอยู่เนี่ยนะครับก็จะมี config processing fader effect นะครับแล้วก็ home เนี่ยนะครับด้าน config นี่ก็จะเป็นโชว์ input ทั้งหมดนะครับก็จะมีหน้านี้ก็จะโชว์หมดเลยเป็นพวกปรับเกณฑ์ได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ input นี่แล้วก็มี output ด้วย config นี่จะรวมทั้ง output ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็น playback เป็นเครื่องเล่นอะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวออโต้นะครับเป็นเสียงออโต้แล้วก็มีฝั่งที่เป็น control and network ด้วยตัวนี้ก็จะปรับได้หมดนะครับฝั่งที่เป็น config ตัวที่เป็น processing เนี่ย processing อันนี้ก็ดูตามแนวลงมาก็จะมีตั้งแต่เกณฑ์นะครับแล้วก็มีเกจมี EQ มีคอมแล้วก็มีเซนส์นะครับเซนส์มอนิเตอร์เซนส์ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่เนี่ยนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติเราอยากใช้ช่องไหนก็เลือกช่องนะครับแล้วก็ไปกำหนดคอนฟิกมาแล้วก็เอา Input ป้อนเข้าไปแล้วก็ใช้ได้นะครับปกติผมจะใช้อยู่ช่องนี้เนาะที่เป็นจากแดกมานะครับปกติจะใช้ช่องนี้เนี่ย EQ ก็ปรับประมาณนี้แหละครับเนี่ยหน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับโปรแกรมใหม่ก็ถือว่าสะดวกแล้วนะตอนนี้ที่เขามีเพิ่มมาแล้วก็เป็นพวก Mute Group นะครับแล้วก็ DCA ตัวนี้ที่เพิ่มมาแล้วนะครับตอนแรกตรงนี้ไม่มีตอนที่เอาเครื่องมาใหม่แต่ว่าอัปเดตล่าสุดนี้คือใส่มาแล้วนะก็เรียกร้องกันไปเยอะนะครับปกติมันต้องมีไงชุดเนี้ยแต่ตอนแรกเขาไม่มีมามันก็เลยอาจจะดูใช้ยากนิดหนึ่งนะครับส่วนตัวโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะครับหน้าตาก็ใช้งานง่ายนะสามารถคัสตอมเองได้นะว่าจะเอาหน้าไหนเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยได้หมดนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับในตัวเครื่องก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกับในตัวโปรแกรมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแถบที่สำหรับกดนะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น Input นะครับ Input ทั้งหมดตัวนี้ก็จะเป็น Out นะครับOut มี6 aux เนาะแล้วก็มี2 Main Output เนาะตัวนี้ก็จะเป็น USB นะครับตัวนี้จะเป็นใส่ SD card อันนี้ก็มีสัญญาณเข้านะครับผมจะมีสัญญาณเข้าอยู่2ชุดนะครับทั้งหมดนี่อันนี้ในตัวเครื่องก็จะมีกดได้นะครับคือหน่วงเวลาแทบไม่หน่วงเลยนะครับกดก็ไปตามมือเลยเนาะตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหน้าคอนฟิกก็จะแบบเดียวกับในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เลยนะครับแบบเดียวกันเลยนะเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้ตัวคอนฟิกนะครับตัว processing นี่ก็เป็นหน้าแบบคล้ายในคอมนะครับในอย่างตัวลายที่16เนี่ยมีสัญญาณอยู่ก็จะโชว์ตัวสัญญาณเป็นกราฟให้ด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีในช่องที่เป็น EQ มีสัญญาณโชว์อยู่ตัวนี้ก็จะเป็น VU ที่ขึ้นอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นเสียงพอเราจะคอนโทรลก็แบบนี้หมุนได้เลยนะครับเดี๋ยวดูเกจก่อนตัวนี้เกจก็ปรับได้นะครับสมมุติถ้าเกิดอยากปรับได้ทุกช่องนะครับตัวนี้จะเป็นเกณฑ์นะครับเนี่ยเกณฑ์เราก็ปรับได้เป็นออโต้เกณฑ์ก็ได้นะครับ low pass high pass ได้นะครับตัวนี้จะเป็น EQ นะครับ EQ ก็ปรับในนี้ได้เลยเนาะ EQ จะมีอยู่ทั้งหมด4แบนด์นะครับ4แบนด์อันนี้เลือกได้นะตัวนี้จะเป็นหนอบสำหรับใช้ปรับ EQ นะครับเลือกความชันเลือก slope เลือกเป็นความถี่ได้นะครับว่าจะเอาเท่าไหร่อย่างเงี้ยตัวนี้ก็เลือกปรับได้ว่าเกณฑ์จะขึ้นเกณฑ์เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับปรับได้หมดนะครับ EQ ก็ถือว่าละเอียดแล้วนะครับแค่นี้ก็เหลือนะปกติก็ไม่ค่อยได้ปรับอะไรเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับอย่างคอมเพรสเซอร์ก็ปรับได้เหมือนกันตัวนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูเฟดเดอร์กันก่อนนะครับเฟดเดอร์นี้ก็สามารถที่จะเอาแบบว่าเป็นสไลด์ยาวก็ได้นะครับนี่ก็กดตัวนี้ Fader Only นี่นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นสไลด์ยาวแต่ถ้าเกิดปิดตัวนี้ก็จะมีแคบหน่อยเขาจะมีข้างบนขึ้นมาแต่ถ้าเกิดเป็นสไลด์ยาวก็จะละเอียดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะปรับพื้นที่ปรับได้เยอะนะครับนี่ตัวหน้าจอก็เป็นทัชสกรีนนะครับสามารถหมุนปรับได้เลยหรือว่าถ้าเกิดจะหมุนปรับอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากเอานิ้วทัชก็ได้นะเนี่ยตัวนี้ก็ติดมือเลยนะครับปรับหลายอันพร้อมกันก็ได้นะครับ 3-4 อันอะไรได้หมดนะครับตัวนี้คือรองรับหลายๆนิ้วพร้อมกันได้อยู่เนาะก็ประมาณนี้นะครับตัวเอฟเฟกก็จะมี4แหลกนะครับเนี่ย1 2 3 4นะครับก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้เอฟเฟกแบบไหนนะครับตัวโฮมถ้าเกิดเป็นตัวโฮมนี้ก็จะเป็นหัวข้อนี้จะเป็นเรคคอร์ดนะครับก็อยากเรคคอร์ดก็มาเปิดเข้าไปในนี้นะครับเป็นมัลติแท็กก็ตัวนี้เนี่ยมัลติแท็กก็บันทึกได้24แท็กเลยนะครับ Playback ก็ได้เนาะเนี่ยอันนี้จะเป็นซีนเนาะอันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับ Data ตัวนี้จะเป็น System ของระบบนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมาเมื่อสักกลางปีเนี่ยนะครับตัวอัปเดตใหญ่เนาะตัวนี้จะเป็นแฟนสปีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของอุณหภูมิอะไรประมาณนี้แหละครับตอนแรกมันไม่มีตัว DCA อย่างที่ผมบอกอะแต่ตอนนี้เขามีแล้วก็โอเคแล้วนะครับตัวตั้ง DCA ก็เข้าไปในนี้นะครับเนี่ยแล้วเขาจะมี DCA แล้วก็มี Milk Group อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกำหนดได้เนาะว่าจะเอาแบบไหนตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับตัวเครื่องไม่ใหญ่นะครับเนี่ยตัวเครื่องนิดเดียวเนี่ยขนาดเล็กนิดเดียวกระทัดรัดนะครับแล้วก็ใช้งานได้เสถียรดีด้วยใช้ฟังเพลงใช้ทำเพลงใช้ออกงานเล็กๆงานดนตรีสดเล็กๆพกซองอะไรเงี้ยสบายนะครับผมว่าตัวนี้มันคุณภาพสูงอยู่นะครับเอาจริงๆเพราะว่าเนี่ยพวกหัวต่อเนี่ยอันนี้เป็นนิวทิกหมดนะครับเนี่ยนิวทิกหมดเลยนะครับหัวต่อนี้ก็สำคัญนะครับเนี่ยอันนี้เสา Wi-Fi นี้ดึงขึ้นได้นะครับตัวเนี้ยผมติดใจอย่างหนึ่งก็คือความง่ายของเขานะครับเวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยตั้งคอนฟิกแล้วอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตั้งว่าให้ Input Output ไปที่ไหนเนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับสมมุติว่าเราเอา Input เข้าไว้เนี่ยตัวนี้ก็มีสัญญาณบอกด้วยนะครับเนี่ยกระพริบอยู่เนี่ยมันง่ายนะครับเนี่ยพอเราตั้ง Input เสร็จเนี่ยเราสามารถเปิดได้เลยเนี่ยมันใช้ทำงานหน้าเครื่องได้เลยนะหรือว่าจะทำงานในโปรแกรมก็ได้อย่างเงี้ยมันสะดวกดีนะครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยแล้วอย่างตัวนี้ผมจะกำหนดเป็นปุ่มมิวไว้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันกำหนดได้นะครับตัวนี้จะเป็น EQ ที่ผมกำหนดปุ่มช็อตไว้นะครับตัวนี้จะเป็นมิวเมนนะครับตัวนี้จะเป็นมิวชาแนลตัวนี้มันจะง่ายเนี่ยก็มิวได้หมดก็ถือว่าสะดวกอยู่เนาะทำงานง่ายนะครับ
ตัวนี้เสียงดีนะครับ FPGA แล้วก็ตัวนี้มันเป็น 96K ด้วยอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะดีหน่อยเนี่ยตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับเป็นไงบ้างครับอันนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์ตัวล่าสุดที่ผมใช้นะครับหนีจากอนาล็อกกลับมาใช้ดิจิตอลก็กลับมาจบที่ตัวนี้นะครับตอนนี้น่าจะจบแน่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะใช้ไปอีกยาวเลยนะครับความรู้สึกนะครับเดี๋ยวจะบอกความรู้สึกหลังจากที่ใช้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ก็ใช้ประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วนะครับเพราะว่าได้มาตั้งแต่ประมาณเดือน2นะครับจากที่รอ3เดือนจากที่จองของไว้ประมาณ3เดือนแล้วก็ได้ของมาประมาณเดือน2เนี่ยครับปกติผมไม่เคยได้ออกงานนะครับแต่ว่าจะใช้อยู่ทุกวันคือกลับจากทำงานตอนคืนอย่างเงี้ยผมก็จะมาฟังละหรือว่าวันหยุดอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดตลอดนะครับแทบทุกวันใช้งานแทบทุกวันนะครับที่รู้สึกดีนะครับก็คือตัวเนี้ยมันเล็กกระทัดรัดนะครับและใช้งานง่ายเนาะความเล็กของเขาเนี่ยคือเนี่ยผมจัดใส่แหลกอย่างเงี้ยแล้วก็ยกไปทั้งอย่างนี้ได้เลยหรือว่าบางทีก็อาจจะยกไปเฉพาะตัวก็ได้นะถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะพกน้อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะยกไปเฉพาะตัวเพราะตัวเขานิดเดียวนะครับมันแล้วน้ำหนักไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันให้เสียงที่ดีนะครับเรื่องเสียงนี้ก็สำคัญเนาะเสียงที่ดีก็ 96K นะครับแล้วก็มี FPGA ด้วย FPGA นี่มันเป็นเทคโนโลยีของมิกตัวใหญ่เลยนะครับพวก SQ อะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเอาเทคโนโลยีของรุ่นพี่มาใส่ตัวนี้แล้วก็ทำให้มันมินิมอลลงนะครับให้มันเครื่องเล็กหน่อยเงี้ยเรื่องเสียงนี้คือยกให้เลยนะครับจากที่เคยใช้มาหลายๆตัวนี่ผมยกให้ตัวนี้ดีสุดเลยนะครับไม่ได้อวยแต่ว่ามันเป็นงั้นจริงๆก็คือจากที่เคยใช้ตัวหลายๆตัวที่ผ่านมาที่บอกไปข้างต้นนะครับก็ยกให้ตัวเนี้ยนะครับอย่างต่อมาก็คือว่าวัสดุอุปกรณ์ของตัวเครื่องเนี่ยดูดีนะครับแข็งแรงมากเลยตัวนี้จะเป็นบอดี้จะเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับก็ตัวนี้จะมีพัดลมระบายอากาศด้วยอยู่ทางด้านล่างนะครับหัวต่อพวกอะไรพวกนี้คือแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับเพราะเป็นนิวทิกทั้งหมดนะครับทุกตัวเนาะเนี่ยพวกอุปกรณ์อะไรทั้งหมดนี้ก็ดูโอเคนะครับดูดีเลยแหละสำหรับราคาเนี้ยนะครับก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องการใช้งานนะครับอีกอย่างนึงคือการใช้งานที่ง่ายก็อย่างที่บอกไปก็คือเราสามารถทำงานได้ที่ตัวเขาได้เลยนะครับคือเขามีหน้าจอแล้วก็มีคอนโทรลสามารถเปิดเพลงหรือว่าเอาไปแล้วก็ไม่ต้องไปผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับบางทีไปนั่งงานแล้วเราก็ไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์แล้วอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้ได้เลยมันก็สะดวกไปอีกแบบนะครับประมาณเนี้ยนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับจริงๆผมก็ชอบหลายอย่างนะดิจิตอลบ้างอนาล็อกบ้างดิจิตอลบ้างอนาล็อกบ้างเงี้ยแต่ทำไปทำมาก็กลับไปจบดิจิตอลอีกนะครับเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่านะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงก็ไม่ต้องมีพกไปเยอะอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าตัวเดียวก็จบเลยอย่างเงี้ยนะครับก็สะดวกสบายในหลายๆด้านนะครับและเรื่องเสียงก็ดีด้วยเสียงมันอาจจะไม่ได้หนาขนาดมิกอนาล็อกสมัยก่อนนะครับแต่ตัวนี้มันจะได้เสียงใสเสียงมันก็ดีเลยแหละแต่ว่าตัว Allen and Heath นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องความใสความสว่างความกว้างของเสียงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็อยู่ที่หลายๆปัจจัยนะครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่มิกที่เดียวมันก็อาจจะอยู่ที่ลำโพงด้วยจะอยู่ที่คอร์สเราด้วยสายสัญญาณด้วยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปนะครับก็ประมาณนี้นะครับมิกเซอร์ที่ผมใช้จริงอยู่ในระบบนะครับราคาถ้าเกิดเป็นเรื่องราคานี้เพื่อนๆก็ลองไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตนะครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและอย่าลืมกดถูกใจเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆกันนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ